ด้วยนะพอดีว่ามีการผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะวันนี้อาจจะต้องหยุดหรืองดไปก่อนชั่วคราวถ้ายังแก้ไม่เสร็จเพราะว่าเน็ตมีปัญหานิดนึงนะฮะเอาเป็นว่ายังไงก็ตามแต่ถ้าวันนี้มาแล้วหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนผมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถแคทได้หรือเปล่านะฮะวันนี้เน็ตรู้สึกจะเน่ามากเลยไม่ไหวเลยผมบอกเลยนะฮะสุดยอดเลยทนไม่ไหวแล้วนะได้แล้วได้แล้วอได้แล้วมาต่อกันดีกว่าไหนๆก็ได้แล้วเนาะโอเคฮะถ้าได้แล้วก็ดีมันก็จะดีไปฮะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวต้องเช็คก่อนว่ามันได้จริงหรือไม่นะเช็คฮัลโหลเช็คฮัลโหลโอ้โหคนแรกโอ้โหดีใจด้วยนะฮะคนแรกเลยแหมได้ยินเสียงไหมเอ่ยได้ยินเสียงไหมเช็คหน่อยฮัลโหลได้ยินเสียงไหมฮัลโหลเช็คไหมได้ยินเสียงไหมเอ่ยต้องเทสไมค์หน่อยนะได้ยินเสียงไหมฮัลโหลได้ยินบอกได้ยินนะไม่ได้ยินบอกไม่ได้ยินได้ยินบอกได้ยินไม่ได้ยินบอกไม่ได้ยินโอเคนะแม่สุดยอดเลยเกิดวันนี้เน็ตผมเป็นอะไรเนี่ยก็เอาไงดีเอ่ยเพราะมันก็เริ่มจะแหลกๆนี่ไม่สามารถเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ได้เออโอเคได้ยินก็ดีแล้วกลัวจะไม่ได้ยินนะเปล่าหรอกพอดีว่าของผมมันไม่ได้ยินไงผมเลยสงสัยว่าได้ยินกันหรือเปล่าลองกดรีแป๊บหนึ่งเน็ตกากมากเลยวันนี้สุดยอดเลยทำไมอ๋อยังครับยังไม่มาฮะพอดีเน็ตอยู่ครับกำลังเคลียร์เน็ตอยู่ครับใจเย็นนะใจเย็นป๊าบใจเย็นนะใจเย็นซึ่งตอนนี้ผมจะอธิบายยังไงดีพี่ทำไมกว่าจะส่งข้อความได้นานจุงไม่รู้สิหรือจะบอกว่าต้องบอกว่าเป็นที่เน็ตดีนะเนี่ยเอาอีกแล้วเออผมจะบอกยังไงดีเนี่ยแหมคือตอนนี้หน้าจอเกมผมก็อยู่ในสภาพนี้นะฮะคือกำลังดาวน์โหลดอีกครั้งซึ่งมันอยู่0%มันไม่มาให้ผมเลยนะผมควรจะทำยังไงดีเนี่ยเกิดล้มเหลวด้วยดาวน์โหลดอีกครั้งอีก
ไงดีเนี่ยหรือคงต้องวันนี้หยุดไว้ก่อนไม้ไม่เอานะไม้เกิดข้อผิดพลาดในเซิร์ฟเวอร์เกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้วผมลองเข้าเน็ตดูก่อนเน็ตเข้าได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคงจะไม่ได้เล่นกันแล้วล่ะครับวันนี้เดี๋ยวผมว่าผมคงต้องหยุดจริงๆแล้วฮะวันนี้เดี๋ยวถ้าเน็ตมาแล้วผมจะรีบสตรีมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่านะพี่หนูลองโหลดแป๊บทุบโทรศัพท์ทิ้งแม่งตามสบายเลยฮะทุบเลยเต็มที่จัดไปไฟกระพริบด้วยนะอ๋ออ๋อว้าว้าอย่าว่าเล่นอย่างอื่นเลยตอนนี้เน็ตยังไม่มาให้พี่เลยนะเล่นอย่างอื่นนะพี่มีเกมอะไรเล่นบ้างเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึงอ่าเกมอะไรดีอะเล่นอย่างอื่นเอาเกมอะไรดีอะดูสิเอาเกมอะไรเนี่ยในหน้าจอเนี่ยมีอะไรให้หน้าเล่นเนี่ยหน้าจอสิย่อหน่อยย่อหน่อยหลบหน่อยฮะเกมอะไรเนี่ยมีอะไรบ้างวะมีดากอนิก้าอ่ามีเปียโนเอาไว้เล่นแล้วก็มีอะไรดีปังย่าเหรอหรือจะเอาเป็นอ่าอะไรดีไม่มีอะไรเล่นจริงๆนะเนี่ยให้เล่นอย่างอื่นนึกไม่ออกบอกไม่ถูกไม่รู้แล้วจะเล่นอะไรดีเน็ตก็มาสภาพนี้โอ้โหสุดยอดเลยชิชิต้องขออภัยด้วยนะฮะพอดีว่าตอนนี้ผมกำลังลำบากด้านอินเทอร์เน็ตนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมลองเข้าเกมเทลใหม่อีกทีแล้วกันโอ้มาแล้วมาแล้วได้แล้วเย่ได้แล้วได้แล้วเอาได้เล่นแล้วล่ะนึกว่าจะไม่ได้เล่นแล้ววันนี้จัดไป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 เทลมาเทลมาโอ้ได้เล่นสักทีนะมารอต่อไปอ่าจะว่าไงดีนี่จะได้เล่นจริงไหมวะเน็ตจ๋าไม้เล่นเถอะเล่นอะไรก็เล่นเถอะห้าจะเยอะไปแล้วนะ5 ตัวก็พอคงต้องกลับมาเล่นเทลเหมือนเดิมเราจะมาพึ่งดวงว่าเราจะเล่นได้ไหมนะคาดว่าน่าจะได้และไม่มีปัญหาอะไรซึ่งเดี๋ยวต้องขอบังไว้หน่อยเดี๋ยวเห็นรหัสกันไม่ได้ไม่ได้เนาะป๊าบชุบชับถ้าเล่นได้ก็จะดีใจมากเลยฮะได้เล่นเถอะได้เล่นเถอะมันค้างไปแล้วอะเอาอีกแล้วเหรอเออไม่สามารถเล่นได้จบแล้วจบจบแล้ววันนี้จบกันเลยดีกว่าอะไรเนี่ยเล่นไม่ได้เฉยนะนั้นเอาเป็นว่าคงต้องอย่างอื่นแทนแล้วเนาะ
งต้องไปปรับอย่างอื่นปรับก่อนเฮ้อทำไมเล่นเทลไม่ได้เล่นเทลไม่ได้นั้นเราก็ไปเล่นอย่างอื่นจะบอกว่าเข้าเกมไม่ได้ฮะนะมันเข้าแล้วมันเด้งเลยซึ่งอาการตอนนี้ก็คือเน็ตไม่มาว่าสั้นๆแล้วว่าง่ายๆคือเน็ตล่มนั่นเองนะฮะเพื่อไปอย่างอื่นดีกว่าจะเล่นได้ไหมนั่นน่ะสิปิดบังไว้ก่อนปิดบังไว้ก่อนอย่ารู้ว่าเล่นอะไรปิดบังไว้ก่อนเน็ตจะมาให้ไหมเนี่ยเป็นอะไรที่ทรมานมากรอเน็ตเอาอย่างอื่นที่ไม่ใช้เน็ตเหรออย่างอื่นไม่ใช้เน็ตเล่นอะไรดีไม่ใช้เน็ตเฮ้อกากาแล้วเอายังไงดีเนี่ยผมควรจะทำยังไงดีฮือฮืออ่าอ่าแม่งเล่นไม่ได้สักเกมเลยผมควรจะทำยังไงดีเนี่ยทำไมเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าทำอะไรดีวะเราไม่ได้เล่นเทลแล้วเราจะทำอะไรดีอะนะอ่าอ่าว่าไงคะคุณน้องเฟิร์นคะอะไรครับว่าไงครับอ่าผมเล่นอะไรดีเนี่ยดูสิเน็ตเข้าได้ไหมเนี่ยชุบโหลดเกมแวร์วูฟสิมันคือเกมตอแหลหนูก็เล่นแวร์วูฟนี่เกมอะไรวะเอผมควรจะทำอะไรดีในเมื่อตอนนี้พี่เล่นไม่ได้แต่หนูเล่นได้อ่าครับพี่เล่นไม่ได้ครับซึ่งพี่เล่นไม่ได้หนูก็ไม่ได้เล่นกับพี่ครับโหลดแวร์วูฟเหรอมันเป็นเกมในไหนเอ่ยในคอมหรือในโทรศัพท์นั่งว่าอย่างนี้ก็แม่งทั้งวันเลยดีไหมเนี่ยฮะเดี๋ยววันไหนจะมาเนี่ยว่าโอ้กินน้ำหน่อยแล้วกันแม่มาลองเข้าเฟซผมดูแล้วกันเนาะเนี่ยเฟซก็เข้าได้เนี่ยอะไรเนี่ยเฟซก็เข้าได้เนี่ย
ว่ามีอะไรขึ้นแจ้งเตือนว้าว้าว้าลองอีกทีดีกว่าเนาะเล่นไม่ได้นี่ก็ถือก็จบกันเลยนะวันนี้แหละเอาใหม่เอาใหม่มามาเกมคอมกับมือถือได้หมดแวร์บูฟเหรอเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะแวร์บูฟเดี๋ยวพี่โหลดแล้วกันโอเคไม่ใช่ปัญหาว้าเฮ้อเนาะผมจะมาลองดูอีกรอบหนึ่งนะว่าจะได้หรือไม่ถ้าได้ก็จะได้เล่นแล้วก็แจกของครับแจกของแต่ถ้าไม่ได้ก็พรุ่งนี้ครับแจกของครับแจกของเพราะวันนี้ก็คงจะเน็ตก็คงจะอย่างนี้ไปอีกนานครับฮ่าฮ่าอย่าเพิ่งรีบรำคาญเสียงผมก็พอนะฮ่าเดี๋ยวค่อยโหลดแบบบุ๊บเดี๋ยวค่อยโหลดเดี๋ยวผมค่อยโหลดครับเอาเป็นว่ารอเน็ตว้าก่อนนะฮะว้านะใส่ดีพาสเวิร์ดแล้วก็ล็อกอินจัดไปเฮ้ยบ้าโฮเย่เฮ้เฮ้มามามาโว้ยได้เล่นแล้วผมซับซึ้งซับซึ้งเดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวผมขอปรับหน้าจอของสตรีมก่อนแล้วกันนะโอ้โหซับซึ้งมากได้เล่นสักทีน้ำตาจีไหลนะฮะอ้าวกดผิดแกแป๊บหนึ่งโอ้น้ำตาจีไหลเลยจ้ะแล้วก็อย่าตั้งค่าก่อนตั้งค่าอันไหนวะชบชบชบอยู่ไหนวะโอเคอันนี้ขึ้นไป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 แล้วก็รูปอยู่ไหนวะนี่ใหญ่ไปนี่แล้วกันแหมโอ้โหซับซึ้งมากได้เล่นแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวปรับตรงนี้ก่อนแล้วกันอันไหนวะตัวหนังสือตัวหนังสือขึ้นมาหน่อยขึ้นมาโอเคเรียบร้อยโอ้โหเฟิร์นค่ะอย่าเพิ่งงอนพี่นะเดี๋ยวพี่โหลดมาเล่นเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่โหลดพรุ่งนี้แล้วกันนะวันนี้รอไปก่อนซึ่งจะบอกว่าตอนนี้เสียงหูฟังผมไม่ได้ยินนะเดี๋ยวผมขอแป๊บหนึ่งปรับก่อนแล้วกันเนาะแป๊บหนึ่งนะฮะฮัลโหลเช็คไมค์เช็คไมค์โอเคพี่แจกพรุ่งนี้ด้วยดิกำลังโหลดอ่ะอ๋อได้ได้ถ้ายังเหลือ TR ไว้ให้สำหรับแจกนะเดี๋ยวจะแจกพรุ่งนี้ด้วย ถ้าเหลือย้ำว่าถ้าเหลือนะเพราะมันอาจจะไม่เหลือก็ได้ใครจะไปรู้พี่รอผมก่อนโอเคครับเดี๋ยวรอไม่เป็นไรโหในที่สุดผมก็ได้เล่นสักทีซึ่งทำไมผมก็ยังไม่ได้ยินเสียงเปิดเสียงเปิดเสียงก็ยังไม่ได้ยินเสียงนะเป็นที่อะไรผมเนี่ยตั้งค่าแบบหนึ่ง
แจกของนี่รีบมากเลยนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอปรับไมค์ไม่ใช่ไมค์แต่หูฟังไม่ได้ยินจริงๆด้วยนะขอปรับแป๊บหนึ่งอันไหนวะมันต้องปรับอันไหนวะอ่าฮะโหลด9%เองรอหน่อยโอเคโอเคแจกของวันนี้เดี๋ยวแจกครับเดี๋ยวแจกแจกวันนี้เดี๋ยวผมแจกครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งรีบร้อนสิผมขอตั้งค่าไมค์ก่อนหูฟังลำโพงด้วยอะไรหลายอย่างเลยแป๊บหนึ่งนะถ้าไม่ให้งอนโอ้โหงอนเลยนี่ถึงกับงอนพี่เลยเหรอโอเคเดี๋ยวจะให้แล้วกันเนาะกำหนดค่าลำโพงก่อนทำไมผมไม่ได้ยินวะเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะนั้นไม่เป็นไรผมไม่ได้ยินเสียงในคอมไม่เป็นไรแล้วกันเนาะผมดูในจอโทรศัพท์ก็ได้ไม่เป็นไรโอเคมาอ้าวไม่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์มูนิตี้คืออะไรไม่สามารถเชื่อมต่อกับเซิร์ฟมูนิตี้ได้คืออะไรกับฟาร์มก่อนป้าป้าป้าดาดับป้าป้าป้าดาดับนะมาฮะมีใครยังอยู่ไหมผมจะบอกว่าตอนนี้ผมกดที่ข้อความไม่ได้นะฮะซึ่งเอาเป็นว่ามาเจอกันที่ฟาร์มผมแล้วกันนะสำหรับคนที่ดูไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวจะจัดกันไปเลยนะเช็คตังก่อนเช็คตังก่อนร้านค้าเหลือตังค์เท่าไหร่20,000นะเอาเป็นว่านะเดี๋ยวผมรออยู่ในฟาร์มผมแล้วกันนะอย่าเพึ่งงอนเซพี่เหลือของไว้ให้ไม่เป็นไรอย่าพี่เหลือให้มาแล้วนะโหสุดยอดในที่สุดก็มาสักทีได้เล่นแล้วคือสวัสดีครับใครก็ไม่รู้นะฮะสวัสดีครับว่าแต่ใครครับใครครับคุณเป็นใครรู้จักผมได้ยังไงอะเซกอนอะเซกอนอะเซกอนผมพูดชื่อถูกหรือเปล่านะไม่รู้นะอ่าโอ้โหเอาโหมาเต็มฟาร์มผมเลยแน่เน็ตมาแววนะขอของด้วยได้ครับเฟิร์นค่ะพี่ให้อยู่แล้วแต่ไม่ได้ยินเสียงนะเอาล่ะมี3 คนใช่ไหมเนี่ยสรุปมี3 คนเราก็แจก3 คนเนาะเช็คก่อนเช็คก่อนในนี้มีกี่คนเนี่ยมีดูอยู่7 คนแต่มีอยู่ในเกม3 คนนะแหมอ่าจะบอกว่าลืมแล้วครับเมื่อวานลืมแล้ว654อะไรสักอย่างละมั้งครับลืมแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่านะไม่ได้ยินเสียงใครใช่ไม่ได้ยินเสียงใครผมไม่ได้ยินเสียงใครเลยนะผมจะเล่นรหัสนี้อย่างเดียวครับโอเคครับได้ครับโอเคครับจะได้ส่งของให้ถูกตัวครับโอเคนะอ๋อจำชื่อนี้ได้อยู่นะแต่ว่าไม่รู้จักว่าใครนะโอเคจำได้จำได้แล้วเห็นอยู่เหมือนกันเห็นอยู่เคยเห็นชื่อนี้อยู่นะเอาละฮ่าฮ่าฮ่าอ้าวไปไหนกันหมดบ่าไปไหนกันหมดเนี่ยครับอะไรฮะครับพิมพ์ตรงนี้สิครับคนน้อยไปจะแจกของยังไงเนี่ยในเมื่อมีคนเดียวเนี่ยผมจะแจกยังไงเนี่ยฮะยังอยู่ไหมเนี่ยขอถามนิดนึงอ้าวได้ครับได้ถามมันได้เลยฮะถามมาเลยถามมาเลยครับเออนะฮะก็ผมจะรอคนอื่นดีไหมนะจังหวัดอะไรเด็กดื้อที่สุดไม่รู้ครับจังหวัดจังหวัดอะไรเด็กดื้อที่สุดจังหวัดจังหวัดจังหวัดอะไรล่ะบอกมาสิจังหวัดอะไรจังหวัดแม่ต้องสอนทุยนะฮะไม่ใช่แล้วมีแต่แม่ห้องสอนแหมแม่ต้องสอนซะด้วยแล้วแม่ต้องสอนคิดได้ยังไงเนี่ยแม่ต้องสอนแหมพูดโดนใจอย่างนี้รอแป๊บเดี๋ยวผมให้ของเลยรอแป๊บนะรอแจกโอเคเดี๋ยวพี่รอแจกน้องเฟิร์นค่ะไม่ต้องกลัวแหมทำดีแหมเป็นคำถามที่ดีมากเอาไปเลยผมให้ของขวัญจัดไปชื่ออะไรวะก่อนครับเอาไปเลยเลยสิเลย555ด้วยโอ้โห10,000 กว่าเลยเหรอมันจะแพงไปไหนเอาแค่นี้ไปแล้วกัน1 วันพออีกอย่างเพิ่ง22%เองอ่ะทุบคอมทิ้งแม่มเลยนะทุบคอมทิ้งไปเลยทุบไปเลยฮะทุบไปเลยไม่เกี่ยวอะไรกับพี่ทุบไปเลยผมส่งให้แล้วนะฮะคุณกรณ์ครับผมส่งให้แล้วนะเป็นของรางวัลที่เป็นคำถามที่ว่าโดนใจมากครับเอาของรางวัลไปเลยนะเอาเป็นว่าเน็ตผมอาจจะยังเล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะอ่าเน็ตผมอาจจะยังเล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็ขอยังไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผมทำฟาร์มต่อสักหน่อยแล้วกันเนาะมันได้อะไรมานี่อย่างหนึ่งโอเคไป
ปั๊บบันทึกเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยเย่มีอยู่แค่นี้ผมจะเซตอะไรมากมายเนาะชุบใส่ปุ๋ยเรียบร้อยได้กล่องไม้มากับกล่องโอ้เดี๋ยวเราเก็บไว้เปิดกันนะโอ้ทุบให้พี่จ่ายซะด้วยโอ้ทุบคอมให้พี่จ่ายโอ้ขนาดนั้นเลยพี่จะบอกว่าพี่ก็ไม่มีตังค์จ่ายให้หรอกนะอย่าทำเลยนะอ่าอ่าอ่าซึ่งเอาไงดีทำไมไม่มีใครเลยไปไหนกันหมดไปไหนกันหมดเนี่ยไปอยู่ไหนกันหมดอยู่ไหนกันหมดเอ่ยข้าวฟาร์มผมเลยฮะมากันที่ฟาร์มผมเลยฮะพี่จ่ายนะทุบให้พังฮ่าอย่าทุบเลยแล้วกันเนาะเก็บไว้เถอะพี่รู้ว่าน้องยังต้องใช้อะไรอีกเยอะแยะเก็บไว้เถอะนะจ้าน้องจ๋าอย่าให้พี่ได้เปลืองตังค์ไปมากกว่านี้เลยทำไมไม่มีคนมาเลยพี่ที่หลังไม่ต้องเจอไม่ต้องเจอเอามาทำอะไรเอามาทำอะไรไม่ต้องเจอนี่เจออะไรเจออะไรเหรอครับแล้วมันเล่นยังไงเหรอเล่นไม่เป็นสอนด้วยฮ่านะฮะเราจะมากันก่อนเลยนะฮะจากปุ่มคอนโทรลเอ้ยไม่ใช่สิปุ่มเซตติ้งอ๋อที่ถ่ายรูปเป็นของรางวัลไงให้ฟรีฮ่านะวิธีการเล่นนะฮะผมจะบอกน้องเฟิร์นก่อนอ่าวิธีการเล่นก็คือกด Z เพื่อเร่งสปีดกด X เพื่อสเปเชียลอะไรสักอย่าง X นี่มันคืออะไรวะ X นี่น่าจะเป็นกดเพื่ออะไรวะโกดปะใช่ไหมผมไม่แน่ใจนะเพราะผมไม่เคยกด X สักทีกดใช้เทมกด left shift นั่นก็คือชิปข้างซ้ายส่วนกระโดดกด left control เป็นการกด control ข้างซ้ายนะฮะใช้มือขวากดไม่ได้นะเพราะต้องกดด้วยข้างซ้ายอะไรของผมเนี่ยแล้วอันนี้ของผมเขียนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮ่าจะมีใครไหมจะเข้าหรือเปล่าจะมีใครไหมจะเข้าหรือเปล่านะคงไม่มีใครเข้ามาหรอกไม่มีใครเข้ามาเหรอนี่วันนี้แจกของนะเนี่ยขนาดแจกของยังไม่มีใครเข้ามาเลยมาจักนิดเถอะเอาเชิญมาเลยแล้วกันใครเชิญได้เชิญให้หมดเชิญให้หมดไม่รู้คนไหนกดได้กดเชิญแม่งหมดเลยนะฮะมาไหมไม่มีใครมาไม่มีใครตอบรับคำเชิญผมเลยสักคนนะอ่าฮะอะไรกันฮะมาเถอะฮะมาเถอะ31แล้ว31%แล้วทุบคอมพี่เป้ฮ่าคอมดีนะพี่ไม่ได้ใช้คอมพี่ใช้โน้ตบุ๊กเฮ้อไม่ต้องทุบกับของพี่มันเดี๋ยวมันก็จะพังอยู่แล้วปล่อยให้มันพังตามธรรมชาติเถอะนะใช่ผมลืมบอกเลยนะคือว่าที่แคปที่ถ่ายรูปหน้าจอไปเมื่อวานจะบอกว่าผมหาที่อยู่รูปไม่เจอนะฮะ
ซึ่งใครรู้ที่อยู่ของรูปแล้วก็ช่วยส่งมาให้ผมด้วยนะมีคนมาแล้วหนึ่งคนคุณคุกกี้ดุกกี้ดุกกุ๊กคุกกุ๊กแหนอะไรลิ้นเนี่ยกุ๊กกี้กุ๊กกี้ใช่ไหมพี่เมื่อกี้ไฟฟ้าดับอ่ะโอ้ไม่น่าเลยมาอะไรพี่แจกอะไรล่ะตังค์มีอยู่แค่นี้ผมแจกอะไรล่ะฮะหมายถึงใครเนี่ยทุบโน้ตบุ๊กพี่เป้โอ้โหนี่โหดเหลือเกินเก็บโน้ตบุ๊กให้พี่ใช้เถอะนะพี่ไว้ใช้ทำงานด้วยไม่เอาไม่ดีอ้าวคุณกุ๊กกี้เราออกไปแล้วนะฮะเอทำไมไม่มีคนมาเลยมันช่างเงียบเหงาซะเหลือเกินเนาะแต่งฟาร์มใหม่ได้ไหมเนี่ยดูสิมีอะไรบ้างกูดังฟาร์มตกแต่งหมดแล้วอ่ะใช่ใครรู้ที่อยู่ของอะไรนะรูปภาพที่กดถ่ายไปมันอยู่ไหนก็ช่วยส่งที่อยู่มาให้ผมด้วยจะดีมากเลยนะฮะเพราะผมหาไม่เจอนะใครก็ได้นะฮะส่งมาให้ผมก็จะดีใจมากเลยนะขอที่อยู่ด้วยแล้วกันนะฮะมาแล้วล็อกอินมาแล้วนะฮะโอ้โห35แล้วหัวร้อนอ่าเฟิร์นค่ะอ่าไม่ต้องรีบร้อนนะไม่ต้องรีบร้อนพี่รออยู่แต่ถ้าพี่รอไม่ได้พี่ก็ไปแล้วนะเอาล่ะยังไม่ถึงครึ่งเลยรอต่อไปครับรอต่อไปโอ้อยากกินน้ำหน่อยแล้วกันเนาะจะบอกว่าผมนี่แทบจะลืมชื่อกันแล้วนะว่าแต่จะมีใครเข้ามากับเราอีกไหมฮะผมเริ่มจะสงสัยแล้วนะคงจะไม่มีใครมาแล้วเนาะลืมเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอตัวแป๊บหนึ่งนะขอตั้งค่าอะไรสักนิดนึงนะงางานงำอะไรผมเนี่ยอยากทุบหัวพี่เป้แล้วจุดไฟเผาโอ้โหขนาดนั้นเลยอย่าเลยเกรงใจพี่นิดนึงนะอย่าทำเลยนะคะเฟิร์นขาอย่าทำกับพี่อย่างนั้นเลยพี่ขอละเดี๋ยวเราจะไม่ได้ของแจกนะเดี๋ยวผมขอตั้งค่าอะไรนิดนึงนะแหลกมากเลยของผมตอนนี้พอดีว่าหลายอย่างเวลาสตรีมแล้วใช้เครื่องธรรมดามันก็อย่างนี้แหละเนาะต้องเข้าใจกันหน่อยเนื่องจากเราไม่มีผู้สนับสนุนใจดีสนับสนุนให้เราอะไรนะเดี๋ยวรอแป๊บนะฮะที่อยู่ในฟาร์มผมรอแป๊บหนึ่งเทลรันเนอร์ต้องเขียนตรงนี้ก่อนเทลรันเนอร์ TALES ใช่ปะเทลรันเนอร์โอเคเสร็จแล้วเอาละคงไม่มีอะไรมากแล้วเนาะเช็คก่อนโอเคมีไลน์เอาละโอเคโอเคเดี๋ยวแจกเลยโอเค
เอาละนี่คือช่วง question คำถามประจำวันไม่รู้สิครับว่าจะแจกอะไรผมก็ไม่รู้สิว่าผมจะแจกอะไรนะขอการีน่าพี่หน่อยอ่าใต้คลิปมีอยู่อะครับการีน่าผมอยู่ใต้คลิปโกบอมโอ้สวัสดีครับพี่บอมครับสวัสดีครับพี่ครับพี่คุณพี่ครับคุณพี่มาทำอะไรฮะผิดแชนแนลป่ะพี่ทำอะไรก็พี่ก็น่าจะเห็นนี่ฮะว่าผมกำลังสตรีมเกมอยู่นะพี่นะนั่งชิวๆเดี๋ยวสักพักก็เดินตัวปิวแล้วจากไปนะนี่คือการรวมแก๊งกันก่อนถ้าหาไม่เจออย่าผมพิมพ์บอกแล้วกันนะ PEPEPAI 1040000003อันนี้เป็นการีน่าผมเองเลยนะแอดมาได้ครับแต่ถ้าจะรับแอดไหมนั่นอีกเรื่องนะเล่นถึงกี่โมงไม่โต้รุ่งเราไม่นอนขนาดนั้นแหละพี่ไม่โต้รุ่งเราไม่นอนเต็มที่ยาวๆเลยอะแต่ว่าคงต้องมีพักดื่มน้ำพักไปห้องน้ำบ้างหน่อยนะถ้าผมนั่งยาวนี่คงจะปัญหาใหญ่กันเลยล่ะเฟิร์นคะเสร็จยังคะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะว่าไงคะชูงั้นพี่พี่สิพี่มีคำถามให้ตอบเล่นนะพร้อมหรือยังมีแค่นี้ไม่เป็นไรเนื่องจากก็ออกกันไปเยอะแล้วนะเหลืออยู่แค่นี้แหละนะฮะอ้าวอ่าอ่าเพลงจ๋าเพลงมาหรือยังเดี๋ยวกลับบ้านก่อนอย่าเล่นด้วยโอเคครับพี่พี่โหลดไว้แล้วเหรอฮะพี่โหลดแล้วเหรอถึงพี่บอกว่าเดี๋ยวมาเล่นด้วยเนี่ยพี่โหลดแล้วเหรออ่าอันนี้เพลงป่ะเพลงเนาะเพลงเสร็จยังเพลงพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังเราต้องรอให้คนครบกันก่อนนะไม่งั้นคงจะเริ่มเล่นกันไม่ได้เพลงนี้คนชื่อเพลงนะไม่ใช่เพลงแดนเพลงตืดอะไรไม่ต้องนะฮะไม่ต้องเปิดนะอ้าฮ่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 ารับหน่อยเครอแป๊บเดี๋ยวผมรับการีน่าน้องเพลงก่อนนะซึ่งรอสักพักหนึ่งแหละโชเดะโชเดะชิงมาแล้วนะฮะเกะกะเหลือเกินโปรแกรมอะไรเนี่ยเรียบร้อยรับแล้วนะอ่าไปไหนแล้ววะรับแล้วรับแล้วแต่ปรับ
เป็นออฟไลน์ไว้ครับโอเคพี่โชคดีบ๊ายบายทำงานแล้วกันนะพี่อะอย่ามัวแต่อะไรทำอะไรกับรถเข็นนะพี่นะเอาละจะบอกว่าผมไม่ได้ยินเสียงนะพร้อมกันยังครับเฮ้ออ้าวนี่คือคือสิคือไม่ติดคือคคำไม่ติดอีกคำสิคำสิคำถามนี่คือคำถามถามว่าถามว่าเอาเราจะถามง่ายๆเลยนะชื่อเต็มพี่คืออะไรมาชื่อเต็มพี่คืออะไรตอบถูกแจกให้เลยสำหรับคนที่ชนะตอบถูกเพียงคนเดียวนะให้แค่คนไม่ใช่นี่ไม่ใช่ชื่อพี่ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อเต็มของพี่อันนั้นแค่ชื่อสั้นๆเรียกย่อๆแค่คำเดียวว่าเป้แต่ชื่อเต็มพี่คืออะไรฮะรู้ไหมอ่ะไปอันนั้นยังสั้นไปก็ก็ยังไม่ใช่อีกละเอาไงเอาไงครับคุณกรณ์ครับว่าไงครับคุณกรณ์ครับฮ่าฮ่าฮ่ายอมกันยังครับกรณ์ล่ะยอมยังเกือบถูกเกือบถูกแล้วอันนี้เกือบถูกแล้วก่อนเราใกล้จะถูกแล้วเอาให้หมดเดี๋ยวมาไปไหนละก่อนนี่ก่อนจะไปหาชื่อพี่หรือยังไงจะไปเปิดดูคลิปก่อนเหรอนั่นไงว่าแล้วไม่ดีมั้ง
แต่ก็ไม่ได้มีกฎว่าห้ามดูคลิปก่อนนะ ตอบก่อนก็ได้ของอ่ะเร็วๆนะอ้าวเฟิร์นยังอยู่ไหมเนี่ยเฟิร์นหรือไปแล้วเฟิร์นหายไปแล้วนะดูสิมีใครเข้าร่วมบ้างฮ่าทำไมมีอยู่แค่นี้หายไปไหนกันหมดหรือเวลานี้ไม่มีคนเล่นว่ะเร็วสิเร็วสิเร็วสิตอบกันมาให้ไวให้ไวเร็วๆกันหน่อยนี่ ไม่ยากไปหรอกครับน้องเพลงนะกินน้ำหน่อยแม่รอนานแล้วนะทำไมนานกันจังเลยอ่าได้กันยังยอมไหมล่ะหากันไม่เจอแม่ก่อนหาไม่เจอไม่ยาวกว่านี้อีกนะชื่อพี่ยาวกว่านี้อีกยอมยังล่ะยอมยัง